วันนี้มีคดีที่นายทักษิณชินวัตรเป็นโจทยื่นฟ้องนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้คุณชวนหลีกภัยฮะในฐานะจำเลยคดีหมิ่นประมาทนะฮะเดินทางไปฟังคำพิพากษาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะฮะนี่ครับวันนี้คุณชวนเดินทางมาพร้อมกับทนายราเมศรัตนชเวงนะก็เป็นทนายความที่ดูแลคดีนี้โดยตรงนะฮะท่านผู้ชมคงจำได้คดีนี้จะหมดอายุความอยู่แล้วแต่คุณชวนเนี่ยเป็นฝ่ายที่ให้ทีมงานเนี่ยรีบไปแจ้งนะว่าให้เร่งดำเนินคดีให้ทันตัวเองจะได้ไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นศาลแต่คุณชวนเป็นจำเลยนะคุณชวนเป็นจำเลยนะฮะแต่ตอนนั้นฝ่ายโจทย์เนี่ยหนีคดีอยู่ต่างประเทศด้วยค่ะแต่คุณชวนเนี่ยบอกว่าให้พิสูจน์ในชั้นศาลแล้วผลออกมาอย่างไรยอมรับนะวันนี้เดินทางไปฟังคำพิพากษาแล้วหลังจากฟังคำพิพากษาประมาณ1 ชั่วโมงฮะคุณชวนลงมาให้สัมภาษณ์ไปฟังเบื้องต้นว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรเขาเรียนว่าในที่สุดศาลยกฟ้องด้วยเหตุผลว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะที่จำเลยคือผมเนี่ยเป็นนักการเมืองเคยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในเหตุการณ์ที่ได้ประสบมาเนื่องจากว่าในสำนวนนั้นได้มีการสืบพยานที่มาของคำพูดเช่นการฆ่าตัดตอนเช่นการฆ่าทิ้งจัดการที่เดือนละ10 คน2 เดือนก็หมดโดยมีอดีตรองแม่ทัพภาค 4มาเบิกความให้ครับว่าเป็นคนเดียวในวันประชุมวันที่8 เมษายน 2544ที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีและไปประชุมอันเกิดจากวันที่7 เมษายนมีระเบิดที่สถานีรถไฟหาดใหญ่และวันที่8คือวันที่ให้นโยบายว่าคนร้ายมีไม่เกิน 17-18 คนที่เป็นหัวโจกจัดการที่เดือนละ10 คน2 เดือนก็หมดความหมายที่รองแม่ทัพภาค 4ก็มายืนยันความหมายก็คือการฆ่าทิ้งนี่คือที่มาของในที่สุดปัญหาภาคใต้ก็ได้เกิดขึ้นจากนโยบายอันนี้เพราะในที่สุดก็ได้มีการส่งตำรวจเข้าไปเก็บเพราะในคำสั่งนั้นบอกว่าจัดการได้เดือนละ10 คน2 เดือนก็หมดเชื่อว่าตำรวจทำได้คือไม่พึ่งทหารเนื่องจากว่าในสำนวนสรุปแล้วศาลยกฟ้องนะฮะแล้วเหตุการณ์ที่เป็นที่มาของคดีคืออะไรนะที่มาของคดีคือคุณชวนเนี่ยไปพูดนะเมื่อวันที่ 28 ตุลาปี 2555 คุณชวนพูดในงานบรรยายของพรรคประชาธิปัตย์โรงเรียนการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์นะที่โรงแรมรามาดาพลาซ่าแม่น้ำริเวอร์ไซด์มีการพูดในลักษณะถอดบทเรียนเหตุการณ์ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วได้มีการพาดพิงไปถึงอดีตนายกทักษิณชินวัตรมีอยู่2 ประเด็นที่ทำให้ถูกฟ้อง2 ประเด็นคือมีการกล่าวว่ายุคคุณทักษิณเข้ามาเป็นนายกเกิดการสร้างระบอบทักษิณขึ้นมาใช้วิธีนอกกฎหมายอันนี้คือประเด็นที่1ค่ะแล้วประเด็นที่2มีการกล่าวว่าเมื่อพันตำรวจโททักษิณเข้ามาเป็นนายกใช้คำว่าโจรกระจอกกับปัญหาภาคใต้แล้วยกเลิกสอบต.แล้วหันมาใช้นโยบายฆ่าหมดก็จบแล้วนั่นคือเหตุการณ์ที่มาของการนองเลือดนี่คือประเด็นที่2ที่ทำให้ฝ่ายคุณทักษิณเนี่ยฟ้องนะ2 อันระบอบทักษิณกับ2ฆ่าหมดก็จบทีนี้ประเด็นที่คุณชวนอธิบายเมื่อสักครู่คือบอกว่ามีการนำสืบอะไรบ้างนะก็ต้องนำสืบทั้ง2 อันทีนี้ฮะคดีนี้มันจึงน่าสนใจมากไม่ได้มีแค่เรื่องภาคใต้เพราะเมื่อคุณทักษิณบอกว่าเขาเสียหายเพราะกล่าวหาเขาว่ามีระบอบทักษิณใช้วิธีนอกกฎหมายคุณชวนก็เลยต้องนำสืบนำสู้ว่าวิธีการนอกกฎหมายสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกมีอะไรยังไงบ้างที่เรียกว่าเป็นระบอบทักษิณเนี่ยไม่ได้มีแค่ภาคใต้ทีนี้ฮะไอ้ที่ไปให้การสู้กันเนี่ยไล่ยาวมาหมดเลยมีการเอื้อประโยชน์แก่ตนเองยังไงมีการแทรกแซงองค์กรอิสระยังไงมีนโยบายยาสงครามยาเสพติดแล้วเกิดการฆ่าตัดตอนยังไงแล้วก็ปัญหาภาคใต้มีการให้นโยบายที่บอกว่าให้จัดการนะภายในไม่กี่เดือนก็หมด10 เดือนละ10 คน2 เดือนก็หมดไอ้แบบเนี้ยมันต่างอะไรกับที่คุณชวนใช้คำว่า
เป็นการเหมือนกับให้ฆ่านะจึงต้องมีการนำสืบสู้เรื่องนี้ทั้งหมดไงค่ะคุณชวนจึงบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ว่ามีคนเป็นอดีตรองแม่ทัพภาค 4มาให้การเป็นพยานฝ่ายจำเลยด้วยว่าในวันที่มีการมอบนโยบายกันที่นายกทักษิณเป็นประธานตอนนั้นเนี่ยพูดจริงหรือเปล่าไอ้คำว่าจัดการเดือนละ10 คน2 เดือนก็หมดเนี่ยพูดจริงหรือเปล่าแล้วก็มีระดับอดีตรองแม่ทัพภาค 4มายืนยันว่าคุณทักษิณพูดอย่างนั้นจริงๆนี่คือที่มาที่ไปคือคุณชวนเนี่ยยืนยันข้อเท็จจริงว่าผมพูดจริงในงานสัมมนาแล้วสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริงและเป็นการติชมโดยสุจริตในฐานะอดีตนายกที่ให้ความสำคัญกับหลักนิติรัฐนิติธรรมเมื่อเห็นนโยบายของรัฐบาลอดีตนายกทักษิณมีการกระทำที่ผิดพลาดแบบนี้ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมสุดท้ายนำสืบนำสู้กันศาลยกฟ้องนะคุณชวนหลีกภัยเล่าเพิ่มเติมว่าคนที่ขึ้นเบิกความแล้วยืนยันข้อมูลที่ว่ามีการให้นโยบายของคุณทักษิณนะว่าคนร้ายมีไม่เกิน17 ถึง 18 คนที่เป็นหัวโจกจัดการเดือนละ2 เดือนก็หมดเนี่ยอดีตรองแม่ทัพภาค 4ว่ายังไงไปฟังคุณชวนหลีกภัยอธิบายครับท่านรองแม่ทัพภาค 4ท่านก็บันทึกถ้อยคำเอาไว้แล้ววันที่มาเบิกความนั้นเป็นคนหนึ่งนะที่กล้ามาเบิกความและเป็นคนเดียวในวันนั้นที่กล้าติ่งในทำนองไม่เห็นด้วยซึ่งถ้าเชื่อท่านเนี่ยภาคใต้เราไม่นองเลือดอย่างทุกวันนี้ผลจากอันนั้นก็คือที่มาของเหตุการณ์4 มกราคม 2547น้องๆสื่อจะจำไม่ได้แล้ว4 มกราคมก็คือวันที่ปล้นปืนค่ายปิเหลงได้ไป400 กว่ากระบอกแล้วที่ปล้นฆ่ายิงอยู่ทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากปืนที่ปล้นไปในวันนั้นนี่คือที่มาของเหตุร้ายจนวันนี้คนที่เสียชีวิตนะมีทั้งผู้สาวด้วยนะครับรวมทั้งหมดประชาชนเสียชีวิตไปประมาณ 7,500 กว่าคนอันเกิดผลขึ้นจากความผิดพลาดของนโยบายซึ่งความจริงแล้วคุณทักษิณก็เคยยอมรับว่าเขาก็ผิดพลาดเรื่องนี้ครับนั้นศาลก็เห็นว่า ผมในฐานะเป็นนักการเมืองแล้วก็มีประสบการณ์เรื่องนี้เพราะผมเองในสำนวนปรากฏว่าผมได้ไปเห็นด้วยตัวเองผมกับคุณอนุสาสตร์วุฒิสมาชิกปัจจุบันเนี่ยไปที่ปัตตานีแล้วก็มีคนมาบอกว่ายิงกันในซอยเราก็เข้าไปดูในซอย2ถนนนาเกลือก็ปรากฏได้ยิง3 ศพวันนั้นแต่กระบวนการฆ่าตัดตอนนี้ก็มีขึ้นจริงมันเรื่องนี้ได้สืบพยานหมดนั้นวันนี้ศาลก็เห็นว่าผมในฐานะผมมีจากประสบการณ์ที่จำเลยได้ประสบมาจำเลยมีสิทธิ์ในฐานะผมก็มีสิทธิ์ที่จะให้ความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับท่านรองแม่ทัพภาค 4นี่คือคำอธิบายเพิ่มเติมนะฮะอดีตรองแม่ทัพภาค 4ที่ว่าเนี่ยคือใครนะฮะอดีตรองแม่ทัพภาค 4ที่ขึ้นให้การเป็นพยานฝ่ายจำเลยเนี่ยนะก็คือท่านพลโทเรวัตรัตนผ่องใสอดีตรองแม่ทัพภาคที่4นะขึ้นเบิกความยืนยันว่ามีการมอบนโยบายกันอย่างไรฝ่ายโจทก์ก็คือฝ่ายคุณทักษิณมีพยานฝ่ายโจทก์นะพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีเป็นพยานฝ่ายโจทก์แต่พยานฝ่ายจำเลยเนี่ยอดีตรองแม่ทัพภาค 4พลโทเรวัตรัตนผ่องใสแล้วก็มีอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองขณะนั้นเป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นพยานฝ่ายจำเลยด้วยว่าจากการตรวจสอบนโยบายภาคใต้การดำเนินการตอนนั้นมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ไล่มาหมดเลยฮะทีนี้ฮะเพราะเมื่อฝ่ายคุณทักษิณกล่าวหาว่าอดีตนายกชวนพูดเนี่ยเป็นการให้ร้ายหมิ่นประมาทอดีตนายกชวนก็ต้องสู้ว่าที่คุณบอกว่าผมหมิ่นประมาทคืออะไรบ้าง1หาว่าใช้ระบอบทักษิณใช้วิธีนอกกฎหมาย2หาว่ามีนโยบายให้ใช้วิธีฆ่าพูดง่ายๆคุณชวนก็เลยสู้ว่ามีระบอบทักษิณเป็นยังไงการบริหารราชการยุคนั้นแล้วก็2นโยบายภาคใต้เนี่ยมีการมอบนโยบายยังไงนะก็เลยเป็นที่มาที่ไปแล้วคุณชวนเนี่ยได้มีการแถลงสรุปนะคือนอกจากเป็นจำเลยให้การแล้วเนี่ยยังได้มีการแถลงสรุปต่อศาลด้วยแล้วประมวลมาทั้งหมดเลยฮะว่าเหตุการณ์ที่ตนเองมีประสบการณ์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์มีข้อเท็จจริงรองรับยังไงบ้างผมก็ไม่ได้อยากที่จะย้อนไปสู่ความขัดแย้งนะเพราะฉะนั้นเอาแค่บางส่วนที่คุณชวนประมวลมาเนี่ย
วิธีการที่บอกว่าบริหารนอกหลักนิติธรรมเนี่ยนะไล่ไปตั้งแต่การเลือกปฏิบัติในการบริหารจังหวัดไหนยังไม่จังหวัดไหนไม่เลือกเรานะไปช่วยจังหวัดที่เลือกเราก่อนมีตั้งแต่เรื่องถุงขนมทนายถุงขนมค่ะมีตั้งแต่เรื่องที่เคยไปติดตามขอถนนลงภาคใต้ถูกกันแกล้งไม่บูรณะซ่อมถนนนะมีตั้งแต่เรื่องที่มีคนพยายามไปติดสินบนตุลาการรัฐธรรมนูญในอดีตนะคดียุบพรรคในอดีตค่ะนะนี่มีทั้งหมดเลยพูดง่ายๆคือที่เล่าเนี่ยเพื่อจะให้เห็นว่าเวลาที่จะฟ้องเนี่ยคิดเร็วเนี่ยฟ้องได้ค่ะแต่เมื่อฟ้องไปแล้วเมื่อสู้คดีกันฝ่ายที่ถูกฟ้องเมื่อมีข้อเท็จจริงมีข้อมูลอะไรที่จะมาพิสูจน์แล้วเป็นประโยชน์กับสาธารณะเขาก็เอามาได้หมดคดีนี้สุดท้ายศาลจึงยกฟ้องนะคุณชวนหลีกภัยให้สัมภาษณ์ต่อนะฮะวันนี้ว่ายังไงตอนท้ายเดี๋ยวลองไปฟังความจริงยังไงบ้างคะเพราะว่าคดีนี้ก็นานเหมือนกันนะคะวันนี้ครับก็ถือว่าคดีก็ศาลตัดสินเบื้องต้นถึงจะอุทธรณ์ฎีกาหรือไม่ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือความจริงเพราะว่าคงไม่ค่อยมีโอกาสได้ฟังความจริงจากผู้ที่มีส่วนร่วมประชุมในวันนั้นและเป็นคนเดียวที่กล้าค้านกล้าติงในวันนั้นคือรองแม่ทัพภาคสี่ผมอยากให้จำคนโทเรวัตขณะนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่และเป็นคนที่กล้ามาเบิกความครับผมครับแต่ว่าคดีนี้เหมือนมีการตั้งข้อสังเกตว่ามันมีการลื้อก่อนที่คดีจะหมดอายุความผมไม่อยากให้ขาดอายุความเพราะจะขาดอายุความหายไปสัก3 วันก็ได้แต่ว่าไม่อยากให้ขาดอายุความเพราะว่าคดีมันมีเรื่องแล้วเดี๋ยวตำรวจเขาก็โดนตำหนิได้ด้วยครับเพราะให้สืบพยานให้จบเชื่อว่ามันลงเอยอย่างไรเพราะคดีจะได้จบยุติโดยศาลเป็นผู้ใช้ดุลพินิจแล้วก็ที่คุณชวนย้ำอยากให้จำชื่อนี้พลโทเรวัตรัตนผ่องใสถือได้ว่าเป็นพยานปากเอกเพราะอยู่ในเหตุการณ์ในการประชุมด้วยนะฮะในวันดังกล่าวพลโทเรวัตเนี่ยเบิกความยืนยันว่าในวันนั้นแม่ทัพติดราชการสำคัญจึงมอบหมายให้พยานในฐานะรองแม่ทัพเข้าประชุมที่คุณทักษิณเป็นนายกทักษิณตอนนั้นนะได้มีการให้นโยบายนะนี่แกนนำคนไหนเป็นผู้ก่อการร้ายโดยกมน.ภาค 4รายงานนะให้โจทย์ร่วมก็คือคุณทักษิณทราบว่าแกนนำผู้ก่อการร้ายประมาณ 17-18 คนแล้วโจทย์ร่วมคือนายทักษิณได้พูดในที่ประชุมว่าไม่มีอะไรมากผู้ก่อการร้ายเป็นโจรเพื่อหาเงินแกนนำมีเพียงไม่กี่คนหากจัดการเดือนละ10 คน2 เดือนก็หมดแล้วคุณทักษิณยังกล่าวตอนท้ายว่าเชื่อว่าตำรวจสามารถทำได้คนระดับนายกพูดอย่างนั้นหลังจากนั้นระดับปฏิบัติจึงต้องไปประชุมหารือกันว่าทำยังไงหมดภายใน2 เดือนจัดการเดือนละ12 เดือนก็หมดคำว่าจัดการนี่คืออะไรค่ะนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปวิเคราะห์กันต่อแต่เท่ากับว่าพูดประโยคนี้จริงๆไงเพราะฉะนั้นเป็นพยานที่เชื่อถือได้ไม่มีส่วนได้เสียค่ะนะข้อความดังกล่าวมีการวิเคราะห์กลายมาเป็นที่มาที่คุณชวนเอาไปถ่ายทอดในที่ประชุมโรงเรียนการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ว่าเหมือนกับให้ฆ่ามันจึงกลายมาเป็นประเด็นที่ถูกฟ้องหมิ่นประมาทแต่เบื้องต้นศาลอาญายกฟ้องคดีนี้ยังไม่ถึงที่สุดฝ่ายคุณทักษิณจะอุทธรณ์หรือไม่ก็อุทธรณ์ไปชั้นอุทธรณ์แล้วก็ชั้นฎีกาอีกนะคดีก็ยังไม่ถึงที่สุดนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอุทาหรณ์นะว่ากรณีปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เราเคยมีบทเรียนมาแล้วแล้วจริงๆคุณทักษิณเองก็เคยให้สัมภาษณ์ยอมรับว่ามีการตัดสินใจผิดพลาดคุณชวนเนี่ยก็พูดถึงประเด็นที่คุณทักษิณเองก็ยอมรับด้วยหลังจากนั้นนะฮะอันนี้คือเป็นอุทาหรณ์เรื่องคดีหนึ่งแล้วก็2เป็นบทเรียนร่วมกันของคนในสังคมไทยเราไม่ต้องการเห็นความรุนแรงแต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องยอมรับว่าเป็นบาดแผลในอดีตเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วสิ่งที่เราทำได้คือทำยังไงจะให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีความสงบสันติสุขอันนี้คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันทุกฝ่ายเรากลับไปเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้แล้วไงคุณมิวสิ่งที่เคยสูญเสียมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่ทำยังไงให้อยู่ร่วมกันได้แล้วไปต่อด้วยกันได้อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคดีก็เดี๋ยวดำเนินการต่อยังไม่ถึงที่สุดแล้ววันนี้อดีตนายกชวนฮะวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์
กรณีที่อดีตนายกทักษิณซึ่งตอนนี้เป็นนักโทษได้รับการพักโทษอยู่ วันนี้จะเดินทางเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยไงนะปรากฏว่านักข่าวก็ถามคุณชวนวันนี้ฮะว่ามองยังไงนะที่จะไปวันนี้นะไปฟังว่านายกชวนเนี่ยว่ายังไงฮะ ท่านชวนค่ะขอคอมเมนต์เรื่องการเมืองที่วันนี้คุณทักษิณเข้าพรรคเพื่อไทยเป็นครั้งแรกได้ไหมคะ พรรคของท่านก็มีสิทธิ์ที่จะ คุณชวนแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณทักษิณกลับมา แล้วก็ขับเคลื่อนทางการเมืองด้วยพอดีเลย ผม นะ ว่า คะ ปัญหาก็คือคนป่วยนี่เมื่อหายป่วยก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่แน่ๆคนป่วยหายป่วยนี่เป็นเรื่องดีแต่ก็เป็นที่รู้กันว่าคนป่วยที่มันต้องใช้ห้องชั้น14หรือไม่เนี่ยอันนี้ก็เป็นรู้กันทั้งเมืองว่ามันเป็นเรื่องที่รัฐบาลชุดนี้ละเลยการรักษาความสมรภาพความเหลื่อมล้ำนี่เป็นสิ่งที่ชัดเจนว่าเป็นการกระทำไม่ไปพูดถึงตัวบุคคลขอพูดว่าหลักการว่าเป็นพฤติกรรมที่รัฐบาลชุดนี้ปฏิบัติกัน แต่ว่าถ้าโดยหลักการสิ่งที่คุณทักษิณเข้าพรรควันนี้จะเป็นการครอบงำพรรคไหมคะท่านชวน คำถามสุดท้ายท่านอดีตนายกชวนเนี่ยไม่ตอบนะฮะที่นักข่าวถามว่าการกระทำแบบนี้การเข้าพักวันนี้ จะถือเป็นการครอบงำพักหรือไม่ คุณชวนไม่ได้ตอบนะ ค่ะ เดินออกไปตอนท้าย คุณชวนบอกว่าพักของท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปนะอันนี้ภาษาการเมืองเขาเลยเรียกกรีดนะพักของท่าน ในทางนิติในเนี่ยคุณทักษิณไม่ใช่ผู้บริหารพักเพราะเป็นไม่ได้ ใช่ นะแล้วถ้าเกิดว่าบอกว่าครอบงำชี้นำพักอันเนี้ยเข้าข่ายมีปัญหาทางกฎหมายนะคุณชวนเนี่ยไม่ได้ไปชี้ชัดตรงนั้นบอกว่าพักของท่านมีสิทธิ์ไป ค่ะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ